สวัสดีครับกระผมนายเฉลิมรักษ์เขียววิไลปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาจะมาบรรเลงระนาดเอกเพลงของเงินเขาเพื่อประกอบการพิจารณาทุนมูลนิธิมนตรีตราโมทในพระราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา 2567